วันนี้วันอินโดเอ็กโคแม็กซ์มีเบรนอิเล็กทรอนิกส์การ์ดmanager all system นี่ไม่เหมือนไชน่าไม่เหมือน other all hydrogen generator อย่างนี้ยุโรปสไตล์โอเคมีคอนโทรลเลอร์อันนี้ electrolysis device อันนี้ tank น้ำ tank Ekomax น้ำช่วย electrolysis and 3 อัน install ทุกอย่าง MG วันนี้ install MG